เวลาเราจะอัพสเตตเนี่ยลุงอยากจะบอกงี้ให้เราเนี่ยนึกก่อนว่ามันได้2แบบแรกคือดูจากบทบาทที่เราต้องการจะให้ตัวนั้นเป็นเกมเนี้ยมันมีตัวละครอยู่5ตัวใช่ไหมทีเนี้ยไอ้5ตัวเนี้ยแต่ละตัวมันจะมีบทบาทถ้าเป็นสายซับเราอยากให้ยืนระยะอย่างลูเน่เนี่ยควรจะเป็นตัวละครตัวเดียวที่สิ้นชีพทีหลังเพื่อนเพราะว่าเขามีรีเบิร์ตใช่ไหมเขามีชุบชีวิตเพื่อนเพราะนั้นเนี่ยควรจะเป็นตัวละครที่เน่าทีหลังเพื่อนจะดีสุดอย่างเงี้ยเราอาจจะอัพไวทาลิตี้เยอะไปเลยอะไรอย่างนี้อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งแต่มันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่เข้าใจง่ายกันนั้นคือไปดูจากอาวุธครับดูจากอาวุธเป็นหลักเลยเกมเนี้ยระบบอาวุธของมันน่ะตัวเกมมันไม่ได้บอกเราขนาดนั้นว่าความสำคัญของการอัพสเตตตามอาวุธมันให้ผลขนาดไหนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยลุงไปลองดูเองแล้วปรากฏว่ามันต้องอัพตามอาวุธจริงๆว่ะเพราะอัพตามอาวุธแล้วมันแรงยกตัวอย่างดาบมหาชนเมดาลัมนะครับเมดาลัมเนี่ยเราสามารถใช้ได้ยันเอ็นเกมเลยมั้งดีมากเลยนะครับลุงยังเล่นไม่ถึงเอ็นเกมหรอกแต่ลุงรู้สึกว่ามันใช้ได้จนถึงตอนนั้นเลยแหละเวลาเราดูอาวุธเนี่ยมันจะมีสถานะของอาวุธบอกใช่ไหมดูตามลุงนะครับมันจะมีอันแรก power เนี่ยมันก็คือดาเมจของดาบมันจะขึ้นตามเลเวลที่เราอัพใช่ไหมเราเอาของมาอัพอาวุธอันที่2 element มันก็จะบอกว่าอาวุธนี้มีธาตุอะไรอย่างเมดาลัมเนี่ยมันไม่ได้มีธาตุใช่ไหมแต่ถ้าอาวุธเป็นอาวุธอื่นเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างชันเทนัมมันก็จะมีธาตุไฟนะครับส่วนใหญ่ของมาเอลก็จะเป็นธาตุไฟแหละหลักๆเพราะว่ามาเอลใช้ไฟแล้วก็เข้าvirtual stand แล้วก็อันนี้เป็นน้ำแข็งอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะอันนี้เป็นดินอย่างเงี้ยตัวอย่างทีนี้ไอตัวเอลิเมนต์มันก็คือธาตุของอาวุธนี้ตีแล้วติดธาตุอะไรแต่ไอส่วนสำคัญที่เอาไว้ใช้อัพสเตตมันอยู่ไอ2ตัวหลังครับอย่างเมดาลัมมันจะบอกว่าดีเฟนส์เนี่ยให้เกรด A เลย agility นี่ให้เกรด B เลยอย่างนี้เป็นต้นซึ่งตอนแรกลุงเล่นลุงไม่รู้หรอกว่านึกว่าถ้าถือดาบเนี้ยดีเฟนส์เราจะแข็งแกร่งหมายถึงว่าค่าดีเฟนส์เราจะเพิ่มลุงคิดงี้ agility เราจะเร็วขึ้นเพราะว่าเรามีสถานะ agility เป็น B นะเก็ตไหมลุงเข้าใจแบบนี้ลุงเข้าใจแบบนี้จริงๆแล้วก็เข้าใจแบบนั้นมาตลอดด้วยแล้วพอปรากฏว่าลองไปนั่งดูรายละเอียดดีๆมันไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นเรื่องของการอัพให้ตรงกับที่ดาบมันต้องการหมายความว่าถ้าเราเล่นเมดาลัมตัว attribute หรือค่าสแตทที่เราควรจะอัพคือ defense กับ ability อันนี้แหละมันจะตรงแล้วมันจะสามารถใช้ดาเมจของดาบหรือใช้ความสามารถของดาบได้หนักที่สุดอันนี้คือสิ่งที่ลุงเรียนรู้มาส่วนในเลเวลข้างล่างก็จะเป็นเรื่องของการอัพสกิลนะครับว่าพออัพดาบถึงเลเวล4ปลดล็อกความสามารถหนึ่งถึงเลเวล10ปลดล็อกความสามารถหนึ่ง20ก็ปลดล็อกความสามารถหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเกมเนี้ยเวลาอัพค่าสแตทมันไม่เหมือนเกม RPG อื่นๆหลายคนอาจจะเคยเห็นว่าค่าสแตทของบางคนที่เล่นเนี่ยค่าสแตทเป็น0แต่ถ้าเป็นเกมอื่นทุกอย่างมันต้องมีอย่างละหน่อยใช่ไหมดีเฟนส์น้อยโจมตีหนักแต่ยังไงก็มีดีเฟนส์เกมเนี้ยมันไม่ต้องมีบางอย่างเลยยังได้เลยนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวไปดูกันสังเกตนะครับสังเกตตามลุงนะถ้าเราจะอัพอะไรให้เราดูนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังจะอัพมันเพิ่มอะไรบ้างเกมเนี้ยถ้าเราอัพ vitality คือเลือดเรายิ่งอัพเยอะเลือดเราก็ยิ่งหนาเวลาเราอัพ vitality เห็นตัวหนังสือสีเหลืองตรงนี้ไหมขวามือนี่นะดูนะเนี่ยเห็นไหมเวลาเอาลุงไปจ่อที่ vitality มันจะขึ้น health สีเหลืองแสดงว่าถ้าเราอัพ vitality มันจะเพิ่มแค่เลือดอย่างเดียวเห็นปะมันจะเพิ่มเลือดอย่างเดียวแต่ทีเนี้ยไอสิ่งที่น่าสนใจคือตัวอื่นครับอย่าง attack เนี่ยไม้คือพลังโจมตีในความหมายคือพลังโจมตีทุกอย่างนะครับพลังโจมตีทุกอย่างในกรณีของดาบเมดาลัมตรงเนี้ยมันเป็นเอลิเมนต์ของเมดาลัมใช่ไหมก็คือมันเป็นไม่มีธาตุเพราะนั้นถ้า attack สูงมันก็จะมีดาเมจที่เพิ่มขึ้นเป็นเรื่องปกติซึ่งมันจะเพิ่มแค่ attack อย่างเดียวเนี่ยอัพไปก็เพิ่ม attack อย่างเดียวทีนี้ความน่าสนใจมีอยู่ตรงนี้เกมเนี้ย vitality เพิ่มเลือดไม้เพิ่มพลังโจมตีแต่ agility มันเพิ่ม3อย่างนะเห็นไหมถ้าเราอัพ agility มันจะเพิ่มทั้งพลังโจมตีนะครับ
เพิ่มสปีดความเร็วด้วยแล้วก็เพิ่มดีเฟนส์ด้วยซึ่งโดยพื้นฐานแล้ว agility มันคือความเร็วถ้าเรา agility สูงโอกาสถึงเทิร์นเร็วก็จะมีมากขึ้นนะครับถึงเทิร์นเราได้เร็วมากขึ้น agility จริงๆเพิ่มสปีดแต่เกมเนี้ยนอกจากเพิ่มสปีดแล้วอะเราคลิกไปเนี่ยเราเพิ่มปุ๊บมันเพิ่มพลังโจมตีกับดีเฟนส์ให้ด้วยนี่มันต่างกับเกมอื่นตรงนี้คือ agility มันเพิ่ม3อย่างขณะที่ไม้เนี่ยมันเพิ่มอย่างเดียวนะฮะไม้กับ vitality มันเพิ่มอย่างเดียวเห็นไหมเนี่ยมันเพิ่มอย่างเนี่ยทีละอย่างนะครับ agility จำไว้เลยนะ agility สัมพันธ์กับ attack speed defense defense อะ defense เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มแค่พลังป้องกันปกติ defense คือพลังป้องกันถูกไหมแต่เกมเนี้ยเวลาเราเพิ่ม defense มันเพิ่มอย่างอื่นมันเพิ่ม attack power ด้วยนะครับแล้วมันก็เพิ่มคีด้วยเห็นไหมเพราะนั้นมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาบางตัวเขาอัพแค่2สแตทพอแล้วอย่างอื่นเขาไม่ต้องอัพเพราะมันขึ้นเองไงมันขึ้นตามมาด้วยไม่ขึ้นเองมันขึ้นตามมาด้วยจริงอยู่เราอัพ defense attack อาจจะขึ้นน้อยกว่านะครับอาจจะขึ้นน้อยกว่าการอัพ attack โดยตรงอัพ attack โดยตรงขึ้นเยอะกว่าแต่มันก็เพียงพอเพราะว่าตัวดาบมันต้องการตามนี้มันต้องการ defense นะครับมันต้องการ agility หรือเราจะใส่ไม้ก็ได้แต่ลุงจะบอกว่าไอ้ที่มันเป็นไม้เนี่ยถือว่าเป็น optional เอาไปใส่อย่างอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปใส่ก็ได้นะแต่2อันที่มันมีเกรดของมันลุงแนะนำให้ใส่ลงไปใน2ตัวนี้นะครับแล้วมันจะทำให้ดาบเรามีประสิทธิภาพสูงสุดทีนี้มาดูในส่วนของลักเกมเนี้ยมันไม่ให้โชคแต่จริงๆลักมันคือโชคถูกไหมแต่โชคในเกมนี้ไม่ใช่ว่าหาไอเทมเจอง่ายอะไรไม่ใช่นะแต่ลักในเกมเนี้ยในความหมายของเขาอ่ะคือมันคืออัตราคริติคอลมันคือโอกาสติดคีเพราะนั้นถ้าให้เข้าใจง่ายลักคือคีเวลาเราจะอัพลักเนี่ยมันจะเพิ่มอะไรครับมันจะเพิ่มสปีดกับคริติคอลดูนะนี่เห็นไหมกลายเป็นว่าอัพเพิ่มโอกาสติดคีมันกลับเพิ่มความเร็วให้เราด้วยนี่แจ๋วเลยนะครับทีเนี้ยสมมุติว่าลุงจะอัพอาวุธนี้แล้วกันลุงจะอาวุธนี้ลุงควรจะต้องอัพแบบไหนอันนี้แล้วแต่ความชอบนะบางคนก็ไม่อัพตามนี้นะบางคนก็อัพ vitality agility ลักเป็นพื้นฐาน3อย่างนี้แต่ว่าลุงเนี่ยมาค้นพบว่าเฮ้ยลองอัพตามนี้แล้วมันดีจริงสำหรับลุงนะก็เลยมาแนะนำให้พวกเราว่าลองอัพตามนี้ดูไหมอย่างเช่นดูนะลุงจับ defense มันต้องการ A ใช่ไหมนี่ defense นะลุงอัพเต็มสมมตินะลุงอัพเต็มเลยอัพ defense ปั๊บทำไมมันขึ้น vitality ล่ะเดี๋ยวนะครับปั๊บมาแล้วดูดิลุงอัพ defense อย่างเดียวนะสมมุติลุงอัพไป99สิ่งที่ลุงได้กลับมามันไม่ได้จบแค่ defense นะครับลุงจะได้ defense เป็น755แต่ในขณะเดียวกันดาเมจลุงพุ่งขึ้นไปเป็น 2,000 กว่าแต่ถ้าสมมุติว่าเปรียบเทียบกับสมมุตินะเปรียบเทียบกับการที่เราไปอัพตัวดาเมจอย่างเดียว99มันขึ้น 2,184 ถูกไหมแต่มันไม่ได้อย่างอื่นแต่ถ้าลุงอัพ defense ปุ๊บมันอาจจะน้อยกว่าเนี่ยอันนี้อัพไหมแบบ2,184นะแล้วมาอัพอันนี้ต่างกันเยอะไหมล่ะ 2,184 กับ 2,174อะเห็นไหมแต่เราได้อย่างอื่นมาด้วยเพราะนั้นเนี่ยเกมเนี้ยมันควรจะต้องอัพเขาเรียกมันควรจะต้องอัพดาบให้กับดาบนะครับดาบมันต้องการแบบไหนให้อัพแบบนั้นนะครับมันจะช่วยได้เยอะเลยดีว่าไปอัพมั่วๆซั่วๆนะอัพแบบมีหลักนิดนึงมันก็จะช่วยได้ใช่ไหมทีนี้สมมติลุงอัพจริงแล้วกันลุงอัพจริงมันก็เลยกลายเป็นเฮ้ยทำไมบางคนเห็นดีเฟนส์ของมาเอลมันพุ่งสูงจังเพราะดาบมันต้องการแบบนั้นไงทีนี้ลองเปลี่ยนดาบดูไหมลองเปลี่ยนดาบดูนะครับลุงเปลี่ยนดาบดูนิดนึงเป็นอันไหนดีเป็นสมมติเป็นนี้ชันเทนัมเมื่อกี้ดีไหมเรื่องไหนดีวะอันนี้ก็ได้ชันเทนัมแล้วกันทีเนี้ยพอลุงจะไปอัพชันเทนัมสิ่งที่ดาบนี้มันต้องการคืออันนี้ครับมันต้องการ agility กับลักแล้วทีนี้พอลุงอัพลักปุ๊บตรงไหนที่มันให้เกรดตามเนี้ยมันจะขึ้นมา3ช่องเลยมันขึ้น critical speed แล้วก็ attack power เห็นไหมทีนี้ถ้าเป็น agility บ้าง agility มันเพิ่มอะไรบ้างนี่ agility เพิ่มเหมือนเดิมเลยไง attack speed defense มันขึ้นอยู่กับว่าดาบนั้นเนี่ยมันให้ค่าอะไรในการอัพให้อัพดาบตามเกรดที่มันต้องการนะครับอันไหนที่มันเกรดสูงก็ไปอัพอันนั้นก่อน
อัพอันนั้นให้เยอะก่อนตามมาด้วยอันที่มันมีแรงอันที่2ส่วนอันที่3เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราจะอัพไม่อัพก็ได้เป็นออปชั่นอลก็ไปอัพสมมติว่าเรา attack power เราพอละสมมติลุงอัพอันนี้ attack power ลงไป1,116 1,165ใช่ไหมลุงไปอัพอันนี้อีกทีเนี้ยลุงก็ไม่ต้องไปอัพไมค์แล้วก็ได้หรือว่าจริงๆลุงอาจจะอัพไม่ครบทั้งหมดนะครับก็อัพไปบางส่วนแล้วก็เอาอย่างอื่นไปลง vitality ให้เลือดมันยาวขึ้นเพราะเกมนี้ยังไงถ้าเราแพรี่พลาดเราก็มีโอกาสเน่าได้ทันทีเพราะนั้น vitality ก็จะช่วยได้นะครับให้เลือดมันเยอะหน่อยก็ได้เหมือนกันทีนี้มาดูช่วงกลางเกมแต่ละตัวลุงบิวอะไรมาบ้างนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงอยากจะอธิบายละเอียดนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ให้ชนรุ่นหลังอย่างกรณีของ CL นะครับลุงใช้กลางเกมลุงใช้ทิสลอนนะครับแล้วก็พิกทอสเนี่ยลุงจะเน้นไปทาง Energy อะไรที่มันเพิ่ม AP ลุงใช้เลยนะครับเพราะว่า CL เนี่ยใช้ AP เยอะในการแจกไพ่ในการใช้สกิลเพราะว่า CL เป็นตัวที่ต้องการพึ่งพาสกิลใช้สกิลแทบตลอดเวลานะครับส่วนพิกทอสอันที่3เนี่ยแล้วแต่เลยแต่ลุงเนี่ยจะใช้เรื่องของฮิลนะครับเพราะว่าในบิลนี้ทีมที่ลุงจะทำคือไม่ค่อยเน้นตัวฮิลแต่ว่าจะให้ CL ฮิลตัวเองตอนที่เวลาติดสถานะเบิร์นเพราะนั้นการที่ติดสถานะเบิร์นตัวที่ลุงจะเอาไปก็จะมี CL กับไมเอลแน่ๆ2ตัวนี้คิดว่าจะเอาไปแน่ๆเพราะว่าไมเอลก็ต้องพึ่งพาการเบิร์นเหมือนกันเวลาเบิร์นปุ๊บจะเข้าท่าบูชอนสแตนได้อย่างเงี้ยนะครับก็จะเอาไมเอลไปประมาณนี้ส่วนสกิลที่ลุงใช้ครับก็จะมีโฟกัสฟอร์เทสเพราะว่าโฟกัสฟอร์เทสเนี่ยมันจะกินมานากิน AP น้อยนะครับมันจะใช้แค่2 AP เองในการปาไพ่ไปนะครับในการทำสแต็กในตอนแรกลุงจะใช้ตัวอะไรนะอะไรวีเวอร์นะตอนแรกลุงจะใช้ตัวนี้การวีเวอร์นะครับแต่ว่าพอเล่นมาถึงจุดนี้เนี่ยลุงคิดว่าลุงใช้โฟกัสฟอร์เทลน่าจะเข้ามือกว่าแล้วก็มีการแจกไพ่แล้วก็ได้ดาเมจนะครับเพิ่มเติมโดยที่ศัตรูติดเบิร์นอยู่ก็ลุงก็เอาเซียริงบอลเข้าไปไฟนอลพาร์ทครับก็พอเริ่มปลดล็อกสกิลได้ก็ปลดไฟนอลพาร์ทออกมาเนาะตัวนี้มันก็จะทำดาเมจให้กับทาร์เก็ตตัวเดียวแล้วก็ปาไพ่ไปเลย10 ใบใส่ตัวนั้นเลยนะครับก็ถือว่าเบรกได้ด้วยก็เลยใช้อันนี้นะไฟนอลพาร์ทแต่ว่าอันนี้จะเปลืองเห็นไหม AP นี่มันจะหนักมากใช้9หมดหลอดอะทีเดียวหมดหลอดเลยเพราะนั้นก็เลยต้องบอกว่าสกิลที่เลือกใช้ก็สัมพันธ์กับเจ้าตัวพิกทอสหรือลูมิน่าที่เราเลือกใช้นะครับก็เน้นไปที่ AP ซิลเฟเต็ดเนี่ยลุงเอาไว้ทำคอมโบมันค่อนข้างหนักนะครับท่านี้เป็นท่าที่ฟันต่อเนื่องนะครับแล้วก็ถ้าเราฟันติดคีตัวไพ่ที่อยู่บนศัตรูจะไม่หายจะไม่ถูกล้างด้วยก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่ฟันหนักอย่างนี้แล้วกันเป็นที่ฟูลฮาร์เวสอันนี้เอาไว้สำหรับเติม AP ให้เพื่อนนะครับหลักๆไว้เติม AP ให้เพื่อนได้แล้วก็ทวายไลท์แดนเนี่ยทวายไลท์แดนนะครับก็เป็นสกิลแรงนะเป็นสกิลที่แรงมากๆสกิลหนึ่งก็มันจะสามารถทำให้เทิร์นของทวายไลท์เนี่ยยาวขึ้นไปอีก1เทิร์นเวลาลุงเข้าโหมดทวายไลท์ปุ๊บลุงใช้สกิลนี้มันก็จะทำให้ลุงยังอยู่ในทวายไลท์ได้อีกนะครับก็ทำให้ทวายไลท์เรามันคูณเนี่ยมันคูณดาเมจเป็นตัวคูณก็อยู่ได้นานขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นของ CL แล้วก็พิกทอสประมาณนี้นะเปลี่ยนได้แล้วแต่พวกเราเลยแล้วแต่เลือกแต่ว่าลุงก็จะเล่นแบบนี้ดูเป็นตัวอย่างได้นะครับส่วนลูมิน่าเนี่ยหลักๆแล้วก็จะเป็นเรื่องของการได้มาซึ่งตัว Energy จะสังเกตนะครับลุงจะมี Dead Energy นะครับแล้วก็มี Energize Jump เห็นไหมคือทุกอย่างเป็นการเอา AP กลับมาหมดเลยเป็นการทอน AP กลับมาได้ AP กลับมาเพื่อจะโจมตีต่อเนื่องนะครับส่วนในแง่ของการป้องกันก็มีการตายนะครับก็จะใส่โล่ไว้ใส่โล่เวลาเราเลือดลดเหลือ 50% นะครับตอน1 Battle 1การต่อสู้เนี่ยไม่ใช่1เทิร์นนะ1การต่อสู้เนี่ยลุงก็จะติดโล่นะครับแล้วก็มีสวีทคิวก็จะฮีลเลือดนะครับถ้าฆ่าพวกลูกกระจอกได้แต่ว่าเวลาถ้าเจอบอสก็เอาออกเวลาเจอบอสมันเอาออกได้เลยสวีทคิวไม่ได้ใช้นะครับแต่เจอลูกกระจอกใช้ได้ส่วนตัว Offensive นะครับในเรื่องของการโจมตีก็จะเน้นไปเรื่องของ Critical Burn แล้วก็เพิ่มดาเมจนะครับโดนดาเมจเยอะขึ้นแต่ว่าเราทำดาเมจเยอะขึ้นเหมือนกันแล้วก็ใช้รูเล็ตนี่ใช้แทบทุกตัวเลยเพราะว่า
มันจะเป็นการสุ่มดาเมจนะครับว่ามีโอกาสเกิดดาเมจ 50% หรือว่า 200% อย่างเงี้ยอันนี้มีใส่แล้วมีแต่ดีไม่ค่อยมีเสียเท่าไหร่สำหรับลุงนะแล้วก็เป็นเรื่องของการเคาน์เตอร์แล้วก็เบรกใส่ไว้นิดหน่อยนะครับพวกเราปรับได้นะปรับเองได้เลยนะครับแต่นี้เป็นที่ลุงแนะนำว่าลุงใช้แบบนี้แล้วก็ส่วนลูเน่ครับลูเน่ลุงเมื่อกี้ลืมบอกไปเซลที่ลุงใช้เลือกใช้อาวุธลุงใช้ทิสเซอรอนเพราะว่าทิสเซอรอนเนี่ยเวลาลุงปลดล็อกมาถึงเลเวล10มันจะทำให้ทวายไลท์ยืดระยะเวลาออกไปอีกเทิร์นหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยต้องการอยู่ในโหมดทวายไลท์นานก็เลยเลือกใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับส่วนลูเน่เนี่ยเอาอาวุธก่อนอาวุธลูเน่ลุงเลือกใช้ตัวคาริมเพราะว่าคาริมเวลาเราใช้สกิลใดๆไปก็ตามนะครับมันจะทำให้ธาตุอื่นนะดาเมจเพิ่มขึ้นด้วยสมมติว่าลุงใช้สกิลธาตุไฟไปใช่ไหมแล้วลุงมีสกิลสายฟ้าอยู่อีกสกิลหนึ่งที่พร้อมจะใช้สกิลสายฟ้าของลุงหรือสกิลดินก็ได้หรือสกิลน้ำแข็งก็ได้ที่เตรียมไว้แต่ลุงใช้ไฟไปก่อนไอ้ธาตุที่เหลือที่ลุงยังไม่ได้ใช้ดาเมจมันจะแรงขึ้น 20%แต่ถ้าสมมุติว่าลุงไปเผลอใช้ไฟซ้ำมันก็จะกลายเป็นว่ารีเซ็ตเลยก็คือรีเซ็ตใหม่นะครับรีเซ็ตธาตุใหม่รีเซ็ตดาเมจใหม่ทีนี้เวลาอัพถึงเลเวล10เวลาเราถึงเทิร์นของเราปุ๊บถึงเทิร์นของลุงปุ๊บถ้าเราไม่มีรอยคราบหรือสเตนอยู่ในจานเลยเนี่ยไม่มีรอยคราบอยู่ในนี้เลยสิ่งที่ลุงได้มาคือมันจะมีคราบเป็นแรนดอมให้2คราบทีนี้พอแรนดอม2คราบกลางเกมเนี่ยเราสามารถใช้สกิลประเภทนี้ได้แล้วเราใช้พวกเมเฮมได้แล้วเราใช้พวก Elemental Tick หรือแม้กระทั่ง Elemental Genesis ได้แล้วเพราะนั้นการมีคราบอยู่ในจานมันทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาในการเก็บสแต็กธาตุต่างๆเพื่อที่จะไปใช้ Elemental Genesis หรือใช้เมเฮมอย่างเงี้ยเพราะเรามีคราบธาตุอยู่ข้างในให้ใช้ได้อยู่แล้วใช่ไหมนั่นแหละเลยเป็นเหตุผลที่ทำไมลุงเลือกใช้คาริมนะครับในช่วงของบทที่2ในช่วงที่ผ่านบทแรกมารู้สึกว่าอันนี้มันน่าจะเข้ามือมากกว่านะครับแล้วก็เจ้าตัวสเตตของอาวุธตัวนี้คือไปเน้นที่ Vitality หรือเลือดนะครับแล้วก็ความเร็วเพราะนั้นลุงก็ปรับสเตตของลูเน่ไปในแนวทางนั้นจะเห็นว่า Agility มัน B ใช่ไหมดู Agility ลุงดิเนี่ยเห็นไหม Vitality ลุงก็สูงแต่ว่าลุงเพิ่มลักไว้หน่อยเพิ่มลักไว้ในกรณีเอาไว้ติดคีบ้างเล็กน้อยเพราะว่าไม่ได้เน้นดาเมจอะไรเยอะนะครับแต่ว่าติดคีได้มันก็ดีชอบคีอยู่แล้วทีเนี้ยในส่วนของตัวพิกทอสก็เป็นเรื่องของเห็นไหมก็เอเนอร์ไจเห็นไหมเป็นเรื่องของ AP เหมือนเดิมลุงก็ใช้ AP นะครับเน้น AP เป็นเหมือนเดิมเลยอะไรก็ได้ที่มันให้ AP ตอนเริ่มให้ AP แพรรี่ให้ AP นะครับเรื่องของการฮีลฮีลลิ่งเงี้ยได้หมดเลยเพราะว่าตั้งใจออกมาเป็นตัวซับมากกว่าโจมตีเพราะฉะนั้นก็พิกทอสจะไปเรื่องของตัวนี้มากกว่านะครับเพิ่ม AP ให้ตัวเองแล้วก็ฮิลให้เพื่อนด้วยฮิลให้ตัวเองด้วยแล้วก็ตัวสกิลรอบนี้ลุงจะใช้รีเบิร์ตอย่างเดียวที่เป็นสกิลสายเขียวสกิลในการชุบเพื่อนอย่างเดียวเพราะมันเป็นสกิลเดียวที่ชุบเพื่อนได้แต่อย่างอื่นเนี่ยลุงก็เอาไปใส่เป็นพวกท่าต่างๆแล้วเดี๋ยวฮิลเนี่ยไปหาจากเพื่อนคนอื่นผสมกันไปคือตัวเราเล่นซัพพอร์ตมันจะมีซัพพอร์ตตัวหนึ่งแล้วก็เป็นซัพพอร์ต A กับซัพพอร์ต B ก็ได้นะครับก็ลูเน่เป็นซัพพอร์ต A B ก็แล้วแต่เรามีซัพพอร์ต2คนได้ส่วนเรื่องของลูมิน่าเนี่ยก็จะเป็นเอาดูทีละอันเนาะถ้าเรื่องของการโจมตีนะครับก็จะใส่การ์ดแคนนอนคิติคอลเบิร์นเพราะว่ายังไงเนี่ยเกมนี้มันเน้นสถานะเบิร์นแทบตลอดเวลาอยู่แล้วลุงก็จะใช้คิติคอลเบิร์นนะเพิ่มโอกาสติดคีตอนเบิร์นแล้วก็ใช้รูเล็ตอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตัวการ์ดแคนนอนเพิ่มดาเมจยอมโดนดาเมจมากขึ้นอย่างเงี้ยก็ใส่ไปส่วนดีเฟนส์ก็จะมี Healing Fire เหมือนกับเชลนะครับเวลาเราโจมตีตัวที่ศัตรูที่ติดเบิร์นอยู่เราก็จะได้ recovery เลือดมาด้วยเพราะนั้นลุงเลยไม่ได้เอาเติมเลือดมาเพราะว่ายังไงลุงพยายามให้ศัตรูมันเบิร์นทุกตัวอยู่แล้วพอเบิร์นเสร็จเราโจมตีเราก็ได้เลือดคืนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้เกราะในการกันตายนะครับก็เหมือนกับ CL เมื่อกี้แล้วก็สวีทคิวโจมกำจัดศัตรูได้เราก็ได้เลือดคืนนะครับส่วนซัพพอร์ตเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยเพราะว่า2ตัวนี้เน้น AP ใช่ไหมลุงก็จะมีแต่ของที่อัพ AP เพราะนั้นชุดเนี้ยเวลาลุงเอาลงไปเล่นAP นี่มีใช้แทบตลอดเวลาเลยสำหรับ2ตัวนี้
ทีนี้ไปดูวอโซบ้างวอโซลุงมาเลือกใช้ตัวกอเทลัมถามว่าทำไมถึงใช้กอเทลัมจริงๆลองดูจากหลายๆตัวแล้วเนี่ยดูออริโซก็น่าใช้นะครับแต่ว่าที่ลุงใช้กอเทลัมช่วงนี้เพราะว่าเจ้าตัวกอเทลัมตอนเนี้ยลุงยังไม่สามารถจะมีสกิลหรือว่ามีพิกทอสที่ช่วยในเรื่องของแรงได้เยอะนะเพราะว่าตัวเวอร์โซมันต้องการให้แรงมันอยู่สูงๆนานๆใช่ไหมลุงก็เลยเลือกใช้กอเทลัมไปก่อนแล้วเลเวลลุงยังน้อยด้วยตัวนี้เลยเป็นตัวเลือกที่ว่าถ้าเวลาลุงโดนโจมตีขึ้นมานะครับลุงจะไม่เสียแรงลุงจะเสียแค่ perfection เสียจำนวนสแต็กแรงเฉยๆแต่ว่าตัวแรงเองไม่ได้ลดลงมาทั้งแรงก็เลยใช้อันนี้ก่อนป้องกันแรงหล่นอย่างนี้นะครับซึ่งมันก็ให้เรื่องของ agility ในเกรด B นะครับแล้วก็ลักในเกรด C เพราะนั้นก็จะเห็นว่าลุงก็จะอัพ agility นำแล้วก็มีลักเห็นไหมอัพลักมาด้วยนะครับก็อัพตามอาวุธแหละเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับโอเคแล้วเวลาได้แรง S นะครับเวลาถึงเลเวล10ตัวเราสามารถไต่แรงไปถึงแรง S ได้ลุงก็จะได้เทิร์นเร็วขึ้นนะครับประมาณนี้แล้วก็เรื่องของตัวเวอร์โซด้วยความที่ว่าตัวเวอร์โซเองเป็นตัวที่อยากแรงขึ้นต้องไม่โดนโจมตีหรือว่าต้องหลบได้ไม่ก็แพรี่ได้ใช่ป่ะลุงก็เลยจะเน้นไปเรื่องของการแพรี่หรือเคาน์เตอร์มากกว่าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการแพรี่หรือเคาน์เตอร์มากกว่านะครับแล้วก็ใส่รูเล็ตไว้นิดนึงเพื่อสุ่มๆแล้วก็ตีดาเมจหนักๆ 50% หรือ 200% ไปส่วนสกิลเนี่ยก็จะเป็นสกิลที่เอาไว้สำหรับซับเพื่อนนะครับก็จะมีพาราดิมชิปอย่างเงี้ยคืน AP ให้เพื่อนนะครับแล้วก็มี Recovery ด้วยมี Follow Up นะครับสำหรับการโจมตีต่อเนื่องเนาะมี Blitz ในการเขาเรียกว่าอะไรนะสามารถเล่นเร็วได้เพราะ Blitz เนี่ยเวลาเราโจมตีไปปุ๊บเราจะสามารถเล่นเทิร์นครั้งที่2ได้ทันทีนะครับก็เอาไว้สำหรับครั้งแรกอาจจะเปิดโจมตีไปก่อนแล้วครั้งที่2ก็บัฟเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีพวกติดมาร์กอย่างเงี้ยต้องมีติดมาร์กโจมตีแล้วติดมาร์กศัตรูนิดนึงลุงก็ใช้นะครับแล้วก็มีท่าหนักท่าหนึ่งก็คือ Phantom Star ก็จะใช้ AP เยอะแต่ไม่เป็นไรถ้าเราอยู่แรงเอสเมื่อไหร่นะครับก็เราใช้ท่านี้จากการใช้ AP 9ก็จะเหลือแค่5ก็สบายนะครับก็เป็นตัวกึ่งซับนะครับก็เล่นเป็นกึ่งซับไปส่วนมาเอลครับก็มาเอลใช้เมดาลัมอยู่แล้วเมื่อกี้ลุงให้ดูแล้วนะครับแล้วก็มาเอลอาจจะมีต้องการ AP เล็กน้อยนะครับต้องการ AP เล็กน้อยแล้วก็ต้องการการ์ดแคนนอนลุงอาจจะได้พิกทอสน้อยนะเมื่อเทียบกับคนอื่นที่เล่นแล้วไปสำรวจเยอะกว่าลุงอาจจะได้พิกทอสเยอะกว่านี้อาจจะเจอพิกทอสดีกว่าลุงก็เดี๋ยวถ้าลุงเจอดีกว่าเหมือนกันก็จะเอามาใส่แต่ตอนนี้เท่าที่ลุงมีแค่นี้เป็นไกด์แนะนำแล้วกันว่าตัวไหนควรใช้อะไรการ์ดแคนนอนก็เพิ่มดาเมจครับ Augmented Counter เพราะว่าลุงเป็นตัวตีเนาะก็จะเน้นแพรี่เอามาเอลมาเป็นตัวแพรี่เป็นหลักแต่แพรี่วึดตลอดลุงเวลาฟันหัวมานี่เข้าหัวชอตลอดไม่เคยได้ปงเป้งเข้าหัวประจำก็มีเพิ่มตัว AP นะครับแล้วก็เพิ่มดาเมจแล้วก็เป็นเรื่องของการเคาน์เตอร์ส่วนสกิลที่ลุงใช้ตอนนี้อยู่ก็จะเป็นลาสแชนนะครับตอนแรกลุงจะใช้เมซ่าฟอร์เต้เมโซใช่ไหมเมโซฟอร์เต้มั้งที่ลุงใช้บ่อยมากเมโซฟอร์เต้เป็นสกิลที่ลุงชอบมากนะครับอันเนี้ยเราจะยังคงยืนสแตนท่าเดิมแล้วเราก็จะได้ AP คืนเยอะด้วยแต่พอถึงจุดหนึ่งพอจบบทที่1ลุงรู้สึกว่าเมโซฟอร์เต้เนี่ยมันเริ่มจะไม่พอสำหรับลุงแล้วลุงเลยคิดว่าวัดดวงไปเลยเอาเลือดลงไปเหลือ1ไปเลยแล้วถ้าโดนก็ดับไปแต่ถ้าไม่โดนเนี่ยก็ได้ตัว AP คืนกลับมานะครับแล้วก็เข้าท่า Virtual Stand ได้เลยอันนี้ลุงก็เลยเปลี่ยนมาเล่นแบบนี้บ้าง Breaking Rule นี้ต้องมีครับเพราะว่ามีไม่กี่ตัวที่มีไม่กี่สกิลไม่กี่ตัวมีไม่กี่สกิลในเกมนี้ที่เบรกโล่เล็กๆของศัตรูบางตัวมันจะเสกโล่ได้ใช่ไหมมันจะต้องทำลายโล่ให้หมดซึ่งถ้าเกิดเราไปนั่งยิงทีละอันมันก็จะเปลือง AP ลุงก็เลยต้องมี Breaking Rule ไว้สำหรับไมเอลฟันทีเดียวแล้วให้โล่มันแตกให้หมดเลนออฟไฟเป็นสกิลที่ลุงเอาไว้ใช้สำหรับทำให้ศัตรูติดเบิร์นเพื่อที่จะเข้า Virtual Stand ก็ได้นะครับจริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วร้านแชมป์มันก็พาเข้า Virtual Stand อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครรู้สึกว่าเลนออฟไฟมันใช้ AP เยอะนะครับลุงก็แนะนำว่าให้ไปใช้เป็นตัวสปาร์กก็ได้นะครับใช้แค่3 AP เองก็ได้เหมือนกันก็เข้าเบิร์นนะติดเบิร์นได้เหมือนกันแต่ว่าลุงใช้เลนออฟไฟเพราะว่าเจ้าตัวนี้
มันจะเข้า defensive stand ก่อนใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะโจมตีแรงกว่ามันจะโจมตีแรงกว่าแล้ว Forest Fury เนี่ยเอาไว้เพื่อสำหรับทำเบรกนะครับใช้ในการเบรกแล้วก็ให้ยืนท่าสแตนเดิมอย่างเช่นสมมติลุงใช้ลาสสแตนไปลุงก็ใช้ Forest Fury ต่อเพื่อยืนท่าเดิมก็ได้เหมือนกันนะครับก็มี Momentum Strike ที่ทำดาเมจแรงนะครับสำหรับศัตรูที่โดนมาร์คหัวไว้อย่างนี้ทีนี้พอเห็นว่าโมเมนตัมไซส์มันจะแรงขึ้นต้องมีเครื่องหมายมาร์คเพราะฉะนั้นเครื่องหมายมาร์คเนี่ยมันก็จะไปสืบเนื่องกับตัววัวโซ่ที่ลุงสามารถทำให้วัวโซ่เนี่ยโจมตีศัตรูแล้วติดมาร์คอย่างเงี้ยก็เอามาใช้คู่กันกับมาเอลนะครับก็จับคู่กันมาได้แล้วก็เพย์แบ็กครับเพย์แบ็กก็ใช้การโจมตีแล้วก็ลดดาเมจไม่ใช่ลด AP เวลาเราแพรี่ได้นะครับในตาสุดท้ายก็เบรกด้วยก็เลยใช้เพย์แบ็กไปนะครับประมาณนี้ส่วนเรื่องของลูมิน่าเนี่ยก็ใส่ตามนี้เลยลุงก็ไปใส่เรื่องของเคาน์เตอร์นะครับเบรกเบิร์นการ์ดแคนนอนEmpower Attack เห็นไหมรูเล็ตอะไรที่เกี่ยวกับ Attack อะลุงใส่หมดเลยนะครับแต่ไม่ใช่การโจมตีธรรมดานะเป็นการโจมตีโดยการใช้สกิลถ้าการโจมตีธรรมดาอาจจะเป็นสกิลอย่างพวกเบรกเกอร์หรือว่าเป็นสกิลอื่นที่เป็นการโจมตีเบสแอตแทกปกติแต่นี้ลุงใช้สกิลนะครับก็เลยเน้นพวกนี้แล้วก็ดีเฟนส์เนี่ยไม่มีเลยนะครับไม่ได้ใช้เลยคือมาเอลนี่เรียกว่าไฮริสไฮรีเทิร์นอะถ้าแพรี่ไม่ได้ก็ตายไปซะแต่ถ้าแพรี่ได้ก็หนักนะครับแล้วก็ซัพพอร์ตจะเยอะหน่อยซัพพอร์ตก็จะมีเรื่องของ Burning Mark นะครับก็เวลาตัวไหนศัตรูตัวไหนติดมาร์กเมื่อกี้ที่ลุงบอกใช่ไหมเวลาตัวไหนติดมาร์กปุ๊บอย่างเงี้ยเวลาลุงใช้สกิลนี้ไปปุ๊บมันก็จะติดไฟด้วยอันนี้แหละคือลุงใช้นะครับ Burning Shot เห็นไหมมีโอกาสยิงปุ้งนะครับยิงด้วยดาบปุ้งแล้วมันก็ติดเบิร์นเลยเห็นไหมก็ใช้ตรงนี้ในการทำให้ศัตรูติดเบิร์นได้ Dead Energy ครับเอา AP กลับมาแล้วก็เป็นที่เหลือเป็น Attack แล้วก็ Energy Energizing Parry แล้วได้ AP เนี่ยเห็นไหมHigh Risk High Return อย่างที่ลุงบอกเน้น Parry เป็นหลักนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ Marking Shot พวกนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้นะปรับเปลี่ยนได้แต่ว่าลุงไปทรงนี้ลุงคิดว่าน่าจะเหมาะกับลุงดีแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวโมโนโคเนาะตัวโมโนโคลุงใช้ตัวเบลาโลเนาะใช้นี้เป็นหลักไปก่อนเพราะว่าจริงไม่มีเหตุผลอะไรอาวุธน้อยยังไม่ได้ฟาร์มไม่ได้เก็บไม่ได้เดินเที่ยวเลยก็เลยไม่มีอาวุธใช้นะครับตัวนี้มันไม่ได้มีอะไรเป็นสลักสำคัญเนาะมันไม่ค่อยมีอะไรที่มันสำคัญมันจะมีแค่เลเวล10ที่ว่าถ้าเราวงล้อเราไปอยู่ที่สีเหลืองเป็น Almighty เนี่ยมันก็จะให้ AP กับเพื่อนๆทุกคนแค่นั้นเองที่มันดีนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของตัวพิกทอสของโมโนโคหลักๆแล้วลุงก็จะเน้นไปที่ Energizing เพราะว่าโมโนโคเนี่ยลุงเอาไปเป็นลักษณะของตัวสารพัดประโยชน์เป็นตัวซับเป็นตัวอะไรเงี้ยแล้วสกิลของโมโนโคจะค่อนข้างใช้ AP เยอะพอสมควรเพราะนั้นก็เลยเลือกที่จะใช้ Energizing นะครับมาเพิ่มตรงนี้แล้วก็จะมีเรื่องของการเบรกโมโนโคนี่เป็นตัวที่มีเบรกเยอะที่สุดในเกมนะครับหมายถึงสกิลเบรกเขานะเขาเบรกได้เยอะมากนะมีสกิลเบรกประมาณ8สกิลได้มั้งเยอะมากเพราะนั้นลุงจะเน้นตัวนี้เป็นตัวเบรกศัตรูเลยนะครับก็จะเห็นว่าลุงก็จะมีไพ่เนี่ยจะจัดตามไม่ใช่ไพ่หน้ากากลุงจะจัดตามสีให้มันมีทุกสีนะครับเวลาวงล้อมันลงตรงไหนลุงก็สามารถใช้สีนั้นได้โดยอย่างเช่นอย่างเงี้ยลุงใช้สกิลนี้นะครับเพื่อที่เอาไว้สำหรับหน้ากากแดงแล้วก็เอาไว้เบรกส่วนอันที่2เนี่ยดาเมจมันเยอะดาเมจมันแรงนะครับแล้วมันแทงทะลุโล่ศัตรูได้ด้วยแล้วมันใช้อาจารย์สีม่วงลุงก็เลยเลือกใช้แล้วก็เจ้าตัว Starlight Punch อันนี้ดีนะเป็นสกิลแรกแล้วก็ดีใช้ได้ยาวๆเลยก็ตัวนี้มันสามารถเพิ่มเกรดเบรกของเกรดสีเหลืองเกรดสีเหลืองศัตรูมันเพิ่มเร็วก็เลยเลือกใช้แล้วมันเป็นสีเขียวด้วยนะครับก็เลยมี3สีแล้วส่วนPortier Energy อันนี้ก็จะให้ AP ให้กับเพื่อนๆนะครับซึ่งอันเนี้ยดีเอาไว้เติม AP ให้เพื่อนได้ก็เป็นซับด้วยเห็นไหมเป็นซับด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวเบรกนี่ก็เบรกสกิลเบรกทั้งนั้นเลยนะครับนี่เบรกอันนี้ก็เบรกนะอันนี้เอาไว้คือ AP ให้เพื่อนส่วนอันนี้ลุงจะเอาไว้มาร์คศัตรูไม่ใช่
อันนี้ลุงจะเอาไว้เข้า Almighty หรือว่าหน้ากากสีเหลืองถ้าสมมุติว่าเวอร์โซทำมาร์คให้ศัตรูเรียบร้อยแล้วลุงโจมตีด้วยสิ่งนี้ลุงก็จะเข้าหน้ากากเหลืองได้นะครับนั่นแหละแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นสีเขียวอันนี้จะเป็นเรื่องของการทำเบรกเหมือนกันแล้วก็ดาเมจค่อนข้างแรงสำหรับลุงนะก็ถือว่าดาเมจค่อนข้างแรงนะครับก็เอามาใช้ซึ่งอันเนี้ยจะสังเกตว่าลุงจะจัดเรียงให้มันมีครบทุกสีเวลาหยิบใช้จะหยิบใช้ได้แล้วก็มีสกิลเบรกหลายๆเบรกหน่อยนะครับมีสกิลซับอันหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ไปดูในส่วนของตัวลูมิน่านะครับลูมิน่าก็หลักๆโจมตีลุงจะเน้นเบรกนะเบรกอะไรที่มันเบรกหมดเลยแล้วอะไรที่เพิ่มดาเมจก็เพิ่มเข้าไปให้เขาเพราะมันเป็นการโจมตีเนาะแต่ไหนที่เบรกก็จะเน้นไปตามนี้ส่วนดีเฟนส์ก็จะเป็นเรื่องของมีโล่กันตายอันนี้ช่วยลุงได้หลายครั้งแล้วตอนเล่นโมโนโคนะครับโล่กันตายเนี่ยจะช่วยได้หลายครั้งแล้วก็สวิตคิวก็ถ้าเจอบอสเอาออกไปใส่อย่างอื่นแทนเนาะใส่อะไรที่มันเป็นเบรกอะโมโนโคเน้นเป็นเบรกอย่างเดียวซัพพอร์ตก็มีเดสเอเนจีได้ AP คืนนะครับแล้วก็ได้ Energy เพราะว่าโมโนโคสกิลเขาใช้ Energy ค่อนข้างเยอะแล้วสังเกตการเรียงสกิลของลุงนะลุงจะพยายามเรียงตามจำนวนไม่ได้เรียงตามจำนวน AP นะครับลุงจะเรียงตามจำนวนเทิร์นอย่างเงี้ยมันเวลาเราใช้สกิลนี้หน้ากากมันจะหมุนไป2ใช้นี้หมุนไป3ใช้นี้หมุนไป4ใช้อันนี้หมุนไป6ดูตรงมุมตรงนี้นะเวลาเราดูมุมหมุนเหมือนดูนี้นะตรงมุมนี้มันจะบอกว่ามันจะหมุนไปกี่เทิร์นนะครับลุงจะได้เดาได้ว่าหน้ากากจะไปลงสีไหนนะครับเนี่ยอันนี้2ใช่ไหมอันนี้3อันนี้4อันนี้6อันนี้6อันนี้5อย่างเงี้ยลุงก็ต้องปรับใหม่แล้วถ้าอย่างงี้ก็ต้องเอาตัวเนี้ยไปอยู่แทนตัวนี้เอาโพดิเย่แคทเนี่ยไปแทนตัวนี้แทนนะครับก็มันจะทำให้ลุงสามารถเรียง2 3 4 5 6เพราะนั้นการเรียงแบบเนี้ยมันจะทำให้ลุงสามารถไล่ได้ว่าในครั้งต่อไปถ้าลุงอยากจะให้หน้ากากมันเลื่อนไป2 3 4ลุงก็ดูจากตรงนี้ได้เลยง่ายๆนะครับส่วนมาเอลก็เวลาเรียงลุงจะเรียงตามจำนวน AP อย่างนี้นะครับเรียงตามจำนวน AP ที่ใช้ว่าอันไหนใช้น้อยอยู่ฝั่งนี้ใช้เยอะอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยเหมือนกันนะครับเวอร์โซก็เหมือนกันเอาจากใช้น้อยไปใช้มากอย่างเงี้ยแล้วแต่เราเลยครับแล้วแต่สะดวกส่วนการเรียงของลุงในนี้เพื่อให้ใช้ง่ายการใช้งานเนี่ยลุงเลือก Wi-Fi มาเนี่ยต้องบอกว่าพอเราต้องการให้จับบางทีไมเอลต้องลงด้วยใช่ไหมไมเอลต้องใช้เหมือนกันแล้วหลายตัวใช้เบิร์นตัวนี้ก็ใช้เบิร์นนะสกิลเราเพราะนั้นลุงเลยเลือก Wi-Fi มาแล้ว Wi-Fi เนี่ย Wi-Fi เวลาเราใช้เราจะได้2 element ก็คือได้ไฟกับตัวสีลุ้งก็คือแสงด้วยแล้วเวลาเราใช้ Electrifier เนี่ย Electrify มันจะเพิ่มมันจะกลืนกินธาตุไฟให้แรงใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เลยใช้2ธาตุนี้ส่วนอันอื่นเนี่ยก็จะเป็นธาตุที่แบบเอาไว้ระเบิดธาตุนั่นเอง CL ครับก็เป็นเรื่องของการเรียงฝั่งซ้ายลุงจะเป็นพระอาทิตย์ทั้งหมดฝั่งขวาจะเป็นพระจันทร์ทั้งหมดจะได้ไม่งงเวลาใช้ฝั่งซ้ายไปปุ๊บเนี่ยเราได้ฝั่งขวาเป็นพระจันทร์นะครับก็ประมาณนี้ก็สำหรับอย่าเรียกว่าบิวเลยเรียกว่าคำแนะนำในการเล่นแล้วกันสำหรับการเกมไปปรับใช้กันดูแล้วกันครับแต่ว่าอย่างที่ลุงบอกไม่ได้มีความยากอะไรนะไม่ได้มีความยากอะไรในการปรับเอาให้เหมาะกับวิธีการเล่นตัวเองก็พอโอเคครับขอบคุณที่ตามรับชมครับชอบไม่ชอบยังไงฝากกดไลค์กดSubscribeติดตามด้วยถ้าชอบนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย